เรื่องนี้ก็เหมือนเรื่องอื่นมาเริ่มจากเสียงหัวเราะแค่กล้องมือถือไฟฉายกับเพื่อนบางคนที่เชื่อว่าโลกเนี้ยมันไม่มีอะไรน่ากลัวจริงๆเราแค่อยากตั้งแคมป์ในป่าลึกที่ไม่มีสัญญาณไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรนอกจากเสียงของพวกเราเองผมชื่อเรนคนที่ไม่มีใครจำได้อีกแล้วและบางทีก็ไม่ควรจำด้วยซ้ำผมเป็นพวกคิดเยอะเคยพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งพลาดจนมีคนตายตั้งแต่นั้นผมก็ไม่เคยปล่อยให้อะไรมันผิดแผนอีกก่อนเดินทางผมเช็คของทุกชิ้นเต็นท์เชือกยา power bank กล้องสำรองผมวางแผนเส้นทางจัดแผนเพื่อวางจุดพักไม่ใช่เพราะกลัวป่านะแต่ผมรู้ดีว่าความประมาทมันน่ากลัวยิ่งกว่าผีอีกพวกเรามีกัน5 คนผมบิลเป็นเพื่อนสนิทที่เขาเงียบลงเรื่อยๆนับตั้งแต่วันที่แม่เขาตายโคลอีหญิงแกร่งที่ดูเหมือนไม่ควรเข้ามาอยู่ในที่แบบนี้คลายตัวตลกประจำกลุ่มที่เสียงหัวเราะของเขามักกลบสัญญาณอันตรายแล้วก็จอห์นนี่เด็กเนิร์ดประจำกลุ่มที่ชอบพกกล้องมากกว่าน้ำดื่มเรานัดกันที่ลานจอดรถริมอุทยานพร้อมกับเป้คนละใบเต็นท์2 หลังกับความมั่นใจเต็มล้นว่าอย่างแย่ที่สุดนะเราแค่หลงป่าแต่เราไม่ได้หลงเราแค่เดินเข้าไปในที่ที่ไม่ควรมีใครเดินเข้าไปตั้งแต่แรกวันนั้นเรานัดกันที่หน้าทางเข้าอุทยานบิลมาสายอีกแล้วเขาไม่ใช่ร่างใหญ่อดีตนักวิ่งประจำทีมแต่เดี๋ยวนี้ดูเหมือนเขาจะเริ่มวิ่งไม่ไหวตั้งแต่แม่เขาตายบิลก็เงียบลงเหมือนร่างที่ใหญ่ของเขากำลังแบกอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครมองเห็นเขากลายเป็นคนเก็บตัวขี้ลืมวันลืมเวลาลืมตัวเองและแน่นอนวันนี้เขาก็ลืมเสื้อกันฝนทั้งที่ผมเตือนเอาไว้แล้วโคลอีเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มเอาจริงๆผมก็ไม่เคยเข้าใจเลยว่าเธอหลุดเข้ามาในกลุ่มเดียวกับเราได้ยังไงเธอไม่ใช่สายลุยไม่ใช่คอหนังสยองไม่ชอบแมลงไม่ชอบฝุ่นวันนั้นเธอมาในเสื้อกล้ามและรูปสีขาวกับกางเกงยีนขาสั้นที่แนบเนื้อจนเกินกว่าจะสบายตัวจากรอยนูนใต้ผ้าบางๆก็รู้ได้ทันทีว่าเธอน่าจะไม่ได้ใส่อะไรข้างในเธอเดินเหมือนนางแบบในรันเวย์ไม่ใช่คนที่กำลังจะเดินลุยในโคลนลุยหนามกับอุณหภูมิตอนกลางคืนที่แทบจะติดลบเป้ของเธอเล็กนิดเดียวมันคงพอจะใส่ได้แค่ลิปสติกกับครีมกันแดดไม่น่ามีเสื้อสำรองไม่มีเชือกไม่มีอะไรที่คนปกติจะพกถ้าอยากรอดกลับบ้านออกจากป่าผมมองเธอแล้วก็เผลอคิดคำว่าภาระโดยไม่ตั้งใจแต่เธอก็หันมายิ้มแบบที่ทำให้คุณลืมว่าคุณเพิ่งคิดอะไรแย่ๆไปคลายมาในเสื้อฮาวายลายดอกกางเกงขาสั้นลายเป็ดและก็รองเท้าแตะดูยังไงก็เหมือนคนที่ลงจากรีสอร์ทมากกว่าจะมาเดินป่าเขาบอกไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะเน้นฟีลลิ่งที่ผมคิดว่าถ้าแค่ฝนตกเขาก็น่าจะเป็นคนแรกที่จมน้ำตายจอห์นนี่คือคนเดียวที่ดูเหมือนจะเตรียมตัวแต่เป้เขาหนักจนหลังเขาเริ่มงอมันคงเต็มไปด้วยกล้องโดรนแล้วก็ของในเทคโนโลยีที่แทบไม่ช่วยอะไรเลยถ้าแบตหมดในนั้นมีกล้องฟิล์มรุ่นเก่าอันนึงที่เขาบอกว่าอาจจะอยากถ่ายติดวิญญาณหรืออะไรสักอย่างไม่มีใครในกลุ่มดูเหมือนจะกลัวอะไรเลยพวกเขาหัวเราะวิ่งลุยโคลนกันเหมือนเด็กๆในสนามหญ้าเหมือนยังอยู่ในวัยที่เชื่อว่าโลกนี้ไม่มีอะไรทำร้ายเราได้แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนกำลังพาเด็กๆเข้ากองไฟแต่คำเตือนคาอยู่ที่ปลายลิ้นแล้วก็กลืนลงไปเพราะบางครั้งผมก็รู้สึกว่าพูดไปพวกมันก็ไม่ฟังผมเดินเป็นคนสุดท้ายในกลุ่มเดินตามไป
พร้อมความรู้สึกที่หนักกว่าเป้บนหลังเส้นทางที่พวกเราใช้เดินเข้าไปเป็นเส้นทางลับที่จอห์นนี่ไปเจอมาจากบอร์ด Reddit มันเป็นโพสต์เก่าๆที่ไม่มีภาพไม่มีลิงก์แต่มีแต่คนตอบเป็นคอมเมนต์เดียวเขียนว่าอย่าไปจากรูปในโพสต์เราก็แค่คิดว่ามันก็น่าจะเป็นบ้านร้างกลางป่าพวกเราเดินกันหลายชั่วโมงผ่านลำธารหินลื่นเส้นทางรกที่เต็มไปด้วยแมลงแล้วก็ต้นไม้ที่ไม่ควรโตในภูมิประเทศแบบนี้ใครเริ่มบ่นตั้งแต่ชั่วโมงแรกแต่ก็ยังเดินไปเรื่อยๆด้วยเสียงเปรยเล่นๆที่พยายามทำให้ทุกอย่างมันดูไปแค่ทริปธรรมดาโคอี้ก็มัวแต่เซลฟี่แทบตลอดทางเหมือนป่านี้เป็นแค่ฉากหลังให้หน้าของเธอเท่านั้นตอนนี้ผมเดินเงียบอยู่หลังสุดคอยเช็คเส้นทางแล้วก็คอยมองดวงอาทิตย์ที่เริ่มคล้อยต่ำลงไม่มีใครรู้หรอกว่าผมเริ่มอยากกลับตั้งแต่2 ชั่วโมงที่แล้วแล้วจอห์นนี่ก็เห็นมาก่อนใครมันเป็นรั้วสนิมเก่าๆที่ถูกซ่อนไว้หลังพุ่มไม้รกทึบเขาร้องเรียกพวกเราด้วยเสียงตื่นเต้นแบบเด็กได้เจอเบาะแสในเกมล่าสมบัติเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆมันเป็นรั้วเหล็กสูงประมาณอกสีซีดเหมือนมันเองก็ลืมไปแล้วว่าถูกตั้งไว้กั้นอะไรกันแน่มันมีป้ายเก่าๆติดไว้ที่รั้วเขียนว่าพื้นที่ห่วงห้ามของรัฐบาลห้ามเข้ามายุ่งโดยเด็ดขาดแน่นอนเราไม่มีใครคิดจะเดินกลับโคลอี้หยิบมือถือขึ้นมาเซลฟี่กับรั้วเหมือนมันเป็นแลนด์มาร์คที่ต้องเช็คอินใครหัวเราะเบาๆออกมาก่อนที่จะพูดลอยๆประมาณว่าถ้าไม่มีอะไรอยู่หลังรั้วแล้วเขาจะเขียนป้ายขู่ทำไมพวกเราตั้งกล้องเตรียมกันจะถ่ายตรงนั้นไม่รู้เพื่ออะไรกันแน่ระหว่างตอบสนองความบ้าบิ่นหรือแค่อยากได้ยอดวิวจอห์นนี่เช็คเลนส์บิลตั้งของตาขาตั้งกล้องผมรับหน้าที่ถ่ายด้านหลังรั้วมันเป็นป่าทึบเหมือนที่เราเดินผ่านมาแต่ใกล้ออกไปในเงาไม้โผล่พ้นยอดไม้ดูเงียบดูนิ่งจนแทบไม่แน่ใจว่ามันเป็นของจริงหรือมันเป็นแค่แสงหลอกตากล้องเริ่มบันทึกตั้งแต่จังหวะที่พวกเขาแกล้งผลักกันเล่นหน้ารั้วสนุกสนานเราก็อยู่ในสวนสาธารณะและพวกเราก็เดินเลาะไปตามแนวรั้วจนเจอจุดที่มันว้าแหว่งเล็กน้อยมันมีช่องแคบๆที่พอจะมุดผ่านเข้าไปได้ถ้าไม่ติดว่ามันถูกล็อกไว้ด้วยโซ่ใหญ่2 เส้นแม่กุญแจสนิมเขรอะ2 ตัวคล้องกันแน่นหนาเหมือนจะไม่มีใครเข้าไปได้อีกโคลอี้ชะงักไปนิดนึงบ่นว่าเราคงไม่คิดว่าจะเข้าไปจริงๆใช่ไหมเธอพูดขำๆแต่สายตาของเธอไม่ขำด้วยใครหัวเราะก่อนที่จะควักครีมตัดเหล็กออกมาจากกระเป๋าเขาบอกว่าเอาไว้ตัดลวดที่ฟาร์มหมูที่บ้านแต่มันก็น่าจะใช้ได้กับของรัฐบาลเหมือนกันผมไม่ชอบมุกเนี่ยผมว่ามันดูโง่ไปหน่อยผมยังคงยุ่งกับการตั้งกล้องแล้วผมก็คิดว่ามันควรจะมีใครสักคนมาช่วยผมดูผมก็เลยเรียกบิลแต่แทนที่เขาจะตอบเขากลับนิ่งหน้าของเขาเสียเหมือนคนที่เพิ่งเห็นอะไรบางอย่างไว้ผ่านตรงหน้าผมมองตามแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากต้นไม้กับแสงแดดบ่ายๆผมคิดว่าเขาอาจจะแค่เบื่อหรือเซ็งที่ต้องมาทำอะไรที่ไม่ค่อยมีอะไรสาระก็เลยไม่ได้สนใจนะแล้วก็หันกลับไปตั้งกล้องเข้ามุมต่อหลังจากที่เราตัดโซ่นั้นได้เราทุกคนก็แอบมุดเข้าไปด้านในนั้นไม่มีใครอยู่ไม่มีเสียงไม่มีเงามันมีแค่ผนังเปล่ากับสีลอกล่อนกับเนื้อไม้ผุที่นี่มันไม่มีรอยเท้าอื่นเลยนอกจากรอยเท้าของพวกเราอาคารมันดูหลอน
แต่มันก็แค่อาคารร้าง พวกเราคุยกันว่าสงสัยจะมาเสียเที่ยวซะแล้วคลายบ่นเสียดายที่ไม่ได้ถ่ายอะไรที่มันดูตื่นเต้นกลับไปขากลับเราทุกคนยังเฮฮาเหมือนเดิมแต่บิวเงียบผิดปกติเงียบจนผมสังเกตเห็นแต่มันก็คงแค่เหนื่อยมั้งผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะตอนนั้นพอถึงลานจอดรถเราก็แยกย้ายกันกลับเหมือนทุกอย่างจะจบลงง่ายๆแต่คืนนั้นบิวโทรมาหาผมเสียงเขาสั่นคล้ายคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้ายหรือยังไม่ยอมหลับเขาพูดอ้อมๆอยู่นานกว่าจะยอมบอกว่าเขาเห็นอะไรเขาเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาหลับไม่ลงเขาชั่งใจอยู่นานก่อนที่จะพูดขึ้นเขาบอกช้าๆว่าเขาเห็นแม่ของเขาเห็นแม่ที่ควรจะตายไปแล้วเดินอยู่หลังประตูกระจกในอาคารร้างนั้นผมถามว่าแน่ใจไหมแต่เขาก็เงียบก่อนที่จะบอกว่าเขาจำมันแม่นกว่าหน้าตัวเองซะอีกแล้วเขาก็บอกว่าอยากจะกลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งตอนแรกผมก็ไม่ได้พูดอะไรแต่สุดท้ายก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนในกลุ่มที่เหลือฟังเพื่อนในกลุ่มทุกคนเราจะได้ยินเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็เตรียมตัวจะไปถ่ายผีรุ่งเช้าเราทุกคนกลับมารวมตัวกันที่จุดเดิมผมสังเกตว่าไม่มีใครพูดถึงความกลัวไม่มีใครปฏิเสธโคอี้เธอแต่งหน้าเข้มกว่าปกติเธอหยิบมือถือขึ้นมาเช็คแบตทุก5 นาทีใครก็พกไมโครโฟนมาติดที่หน้าอกพร้อมกับบ่นว่าถ้าได้ยินเสียงผีจริงๆมันคงน่าตื่นเต้นดีจอห์นนี่ก็เปลี่ยนเมมกล้องแบตสำรองเหมือนกำลังจะไปถ่ายหนังสั้นทุกคนดูตื่นเต้นมีแค่บิลที่ไม่พูดอะไรเลยเขานั่งกอดตัวเองในระหว่างทางเหมือนพายุในใจของเขาเริ่มก่อตัวก่อนพายุบนฟ้าซะอีกเราเริ่มเดินเข้าไปในเส้นทางเดิมมันแฉะกว่าเดิมแล้วก็รกกว่าเดิมนิดหน่อยเสียงรองเท้ากระแทกโคลนดังสม่ำเสมอมันเหมือนจังหวะนาฬิกาที่ค่อยๆนับถอยหลังไปสู่อะไรบางอย่างโคลอี้เริ่มบ่นเสียงดังว่าใครทำโคลนกระเด็นใส่กางเกงของเธอจนเลอะจอห์นนี่สะบัดเบาๆเพราะเขานึกขึ้นได้ว่าลืมเอาไฟสนามมาคลายพยายามเล่นมุกแต่ตอนนี้มันก็ดูเหมือนไม่มีใครขำออกทุกคนดูจะวุ่นวายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเหมือนพยายามเบี่ยงจากความเงียบรอบตัวมีแค่บิลที่เดินมาเงียบๆคนเดียวพวกเราเดินทางไปถึงหน้าอาคารร้างตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วกลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นสนมันขึ้นมาแตะที่จมูกและฟ้าด้านบนก็เริ่มครึ้มจนเหมือนจะถล่มลงมาในไม่กี่นาทีไม่นานฝนก็ตกหนักเราเลยรีบวิ่งหลบฝนจ้าละวันวิ่งเข้าไปในหลบฝนในอาคารเก่านั้นทันทีจนนี่บุยวายว่าเก็บกล้องไม่ทันกลัวนั้นมันซึมเข้าเลนคลายหันไปแซวโคลอีว่าตอนนี้เสื้อเธอเปียกแล้วมันก็ดูน่าตื่นเต้นกว่าเนื้อเรื่องที่กำลังจะถ่ายซะอีกโคลอีถึงจะทำเป็นไม่สนแต่ก็โวยวายกลบเสียงดังจะกลบเสียงฝนไปชั่วขณะหนึ่งพวกเราทุกคนก็ยังลืมตัวยูเวนบิลตอนนี้เขายืนอยู่ที่มุมห้องมุมหนึ่งใบหน้าตึงเครียดฝนยังไม่หยุดตกและอากาศมันก็เริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆเราจุดกองไฟกลางห้องที่พอจะกันฝนได้แล้วก็นั่งล้อมวงกันเหมือนเป็นแคมปิ้งแปลกๆบิลลุกขึ้นแล้วก็เดินออกไปเงียบๆบอกว่าอยากออกไปสำรวจรอบๆสักหน่อยไม่มีใครขัดเขาเป็นคนเดียวเหมือนตั้งใจจอนนี่เริ่มเทเหล้าลงไปในแก้วพลาสติกจากกระเป๋าเป้คลายยิ้มกว้างแบบที่คนที่รอจังหวะนี้มานานผมนั่งอยู่สักพักหนึ่งแต่ก็ไม่มีอารมณ์ที่จะหัวเราะหรือยกแก้วตามสุดท้าย
ผมก็แยกตัวออกมาบอกว่าจะมาตามหาบิลผมเดินไปตามเส้นทางเปียกๆของอาคารเก่าเรียกชื่อเขาเบาๆ2-3 ครั้งแต่มันก็ไม่มีใครตอบไม่เพียงเสียงฝนที่ตกกระหน่ำบนกระจกที่แตกร้าวและเงาของตัวเองในกระจกและแล้วผมเห็นอะไรบางอย่างมันมีคนคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้องถัดไปเห็นแค่แวบเดียวผมรีบวิ่งตามไปทันทีเพราะว่านั่นอาจจะเป็นบิลก็ได้แต่พอเลี้ยวถึงมุมห้องคนที่ยืนอยู่กับไม่ใช่บิลมันคือน้องชายของผมน้องชายที่ตายไปเมื่อหลายปีก่อนเพราะความประมาทของผมเองเขายืนอยู่ตรงนั้นในชุดเดิมที่เขาใส่ในวันนั้นไม่พูดไม่ขยับแค่ยืนมองผมถอยหลังอัตโนมัติจนไปสะดุดเข้าที่ขอบปูนแล้วก็ล้มลงแต่พอลุกขึ้นมาอีกทีห้องนั้นมันก็ว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้วนอกจากมันมีเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้บิวโผล่มาจากในมุมมืดมองหน้าผมใบหน้าเครียดเหมือนกำลังกลืนคำพูดอะไรบางอย่างเขาบอกเสียงเบาว่าเขาเจอทางลงห้องใต้ดินมันเหมือนกับห้องทดลองแต่ประตูมันล็อกไว้ด้วยโซ่สนิมหนักๆเขาเลยกลับมาหาพวกเราก่อนเพราะคิดว่าอาจจะต้องใช้ครีมหรืออุปกรณ์ตัดเหล็กเขาไม่ได้อยากกลับมาจริงๆหรอกแค่มือเปล่าของเขามันเปิดไม่ได้ผมยังใจเต้นแรงแต่ก็พยักหน้าและเดินกลับไปพร้อมเขาเรากลับมาถึงกองไฟแต่ภาพที่ผมเจอถึงกับทำให้ผมต้องหยุดเดินโคลอี้ยืนอยู่ตรงกลางวงแขนเหยียดออกเหมือนจะโอบทั้งห้องเสื้อกล้ามของเธอถูกถอดพาดไว้กับขาตั้งกล้องแสงจากไฟฉายที่วางอยู่บนพื้นมันทำให้ผิวเนื้อของเธอสะท้อนวาวเหมือนเธอเป็นตัวเอกในฝันประหลาดของใครบางคนเสียงหัวเราะของคลายกับคำเชียร์หยอกๆจากจอห์นนี่ทำให้ภาพที่อยู่ตรงหน้าเหมือนเป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนแค่เพื่อนเมาแล้วกลายเป็นตลกร้ายที่ไม่มีใครอยากพูดถึงในวันรุ่งขึ้นแต่มันไม่ใช่โคลอี้เป็นคนไม่ค่อยระวังตัวก็จริงเธอแต่งตัวโป๊เคยพูดถึงเรื่องใต้สะดือแบบไม่มีเขินแต่เธอไม่ใช่คนแบบนี้เธอไม่ใช่คนที่จะยืนเปลือยอกให้เพื่อนถ่ายวิดีโอนี่มันไม่ใช่เธอโคลอี้ยิ้มแต่ว่าตาของเธอไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่เหมือนใครบางคนกำลังมองผ่านร่างของเธอออกมาใช้ร่างของเธอเป็นหน้ากากใช้ผิวเนื้อของเธอเป็นฉากโชว์แล้วเหมือนใครบางคนวางบนไหล่ของผมแรงแค่นั้นก็พอที่จะทำให้ผมสะดุ้งจนเกือบหงายหลังแล้วพอหันกลับไปมันเป็นบิลแล้วมันหันกลับมาข้างหน้าอีกครั้งภาพทั้งหมดมันก็หายไปมันเหลือแค่เพื่อนๆที่นั่งล้อมกองไฟแล้วก็หลับกันหมดผมมองหน้าบิลเขาก็ทำหน้าสงสัยไม่ต่างกันเราปลุกเพื่อนทีละคนแต่สิ่งที่ผมสังเกตคือเหล้ามันแทบไม่ได้พร่องลงสักนิดเดียวมันไม่มีทางที่พวกเขาจะเมากันหลับโดยไม่รู้ตัวแบบนี้แต่พอถามมันก็ไม่มีใครจำอะไรได้ไม่มีใครจำได้ว่าตัวเองเผลอหลับไม่มีใครจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านั้นจอห์นนี่เริ่มมองไปรอบห้องเหมือนเพิ่งรู้สึกตัวถึงอะไรบางอย่างที่ผิดปกติจริงๆโคลอีหน้าซีดจนเครื่องสำอางมันปิดไม่มิดพวกเขาเริ่มพูดกันว่าบางทีเราควรกลับแต่เสียงของคลายกับบิลมันกลบความลังเลทั้งหมดพวกเขาบอกว่ามากันขนาดนี้แล้วจะหยุดแค่นี้ได้ยังไงและไม่มีใครอยากเป็นคนแรกที่พูดว่าไม่เอาแล้วสุดท้ายพวกเราก็ฝืนใจเดินตามบิลกลับไปยังทางลงห้องใต้ดินนั้น
มันอยู่หลังประตูเหล็กบานหนึ่งที่ซ่อนอยู่หลังประตูตู้ล็อกเกอร์เก่าๆคลายใช้ครีมงัดโซ่ออกแรงเหวี่ยงตู้เหล็กเสียดสีกันเสียงดังสนั่นในความเงียบประตูเปิดออกพร้อมกับกลิ่นคาวเน่าปะทะหน้าเหมือนลมหายใจของซากอะไรบางอย่างที่ตายไปนานแล้วแต่ยังไม่ยอมเน่าข้างในมันมืดสนิทไฟเพดานไม่ตอบสนองต่อสวิตช์ใดๆพวกเราจึงเปิดไฟฉายในมือถือส่องกันไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังของทุกอย่างกระจัดกระจายเหมือนคนที่เคยอยู่ตรงนี้ไม่ได้ย้ายออกแต่หนี้แบบไม่ทันเก็บอะไรเก้าอี้หงายเครื่องมือหักถาดสแตนเลสล้มกลิ้งมีคราบแห้งๆติดอยู่บนพื้นเราค่อยเดินลึกเข้าไปจนเจอประตูเหล็กบานหนึ่งมันบานใหญ่หนาและเย็นเหมือนไม่มีลมหายใจของตัวเองเหนือประตูเขียนไว้ชัดเจนเขียนว่า D Series ไฟแดงตรงแผงล็อกกระพริบแสดงสถานะล็อกด้วยระบบไฟฟ้าเฮ้ยเราเจอสะพานไฟแล้วเสียงของใครดังขึ้นมาจากมุมหนึ่งของห้องแล้วไฟก็เปิดพลึบบิวเดินอยู่ตรงที่แผงควบคุมหน้าประตูเขาจ่อนิ้วไปที่ปุ่มสีเขียวที่เขียนว่าปลดล็อกก่อนที่จะหันกลับมามองพวกเราทีละคนเหมือนจะขอความเห็นชอบโคลอี้ขยับปากจะพูดอะไรบางอย่างคล้ายจะร้องห้ามแต่ไม่ทันบิวกดปุ่มนั้นไปแล้วเสียงเครื่องจักรบางอย่างครั้งต่ำๆประตูค่อยๆเลื่อนขึ้นช้าๆไอจางๆสีขาวเทาไหลออกมาจากช่องใต้ประตูบานเหล็กกลิ่นที่เคยแรงอยู่แล้วกลับยิ่งขาวมากขึ้นไปอีกด้านในมันเป็นโถงยาวที่เต็มไปด้วยแสงไฟกระพริบบางดวงก็ช็อตจนมีประกายสะท้อนแววตาทุกคนบิวก้าวเท้าเข้าไปข้างในก่อนโดยที่มีผมรีบเดินตามเพราะว่ากลัวว่าเขาจะลงไปไหนอีกคนที่เหลือเดินตามกันมาเงียบๆมือข้างหนึ่งถือมือถืออีกข้างถือกล้องแต่มันไม่มีบทสนทนาไม่มีคำพูดเล่นมีเพียงเสียงฝีเท้าแล้วก็แสงวูบวาบเราเดินผ่านห้องอาหารที่โต๊ะเก้าอี้พลิกคว่ำถาดอาหารเน่าเปื่อยยังคงอยู่บนพื้นเราเดินผ่านห้องพักผ่อนที่มีโปสเตอร์หนังเก่าๆฉีกครึ่งทีวีตกอยู่ที่พื้นหูฟังขาดวินแล้วผมก็เห็นแฟ้มเอกสารตกอยู่กลางโถงกระดาษกระจายเป็นทางแล้วก็มีเล่มหนึ่งเขียนว่ารับสุดยอดผมไม่พลาดที่จะหยิบมันขึ้นมาคลิกเปิดดูอย่างระมัดระวังส่วนใหญ่ของเอกสารมันก็เปื้อนคราบเหลวสีดำจนแทบอ่านไม่ออกแต่ก็พอจับใจความได้ว่ามันคือเอกสารเกี่ยวกับโครงการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ที่ใช้สารทดลองที่ชื่อว่า D87 มันมีคำว่าเสถียรภาพทางจิตใจกับสูญเสียความเป็นมนุษย์ปรากฏอยู่ในย่อหน้าเดียวกันหลายครั้งมันเหมือนคำเตือนล่วงหน้าว่ามันเป็นเส้นที่มนุษย์ไม่ควรก้าวเหยียบเข้าไปและบนแฟ้มมันมีรูปใบหนึ่งหลุดลงมามันเป็นภาพถ่ายขาวดำของชายคนหนึ่งสวมชุดผู้ป่วยแววตาไม่ต่างจากสัตว์ที่จนมุมเมื่อถูกจับให้อยู่กันในร่างกายที่ไม่ใช่ของตัวเองผมพลิกรูปกลับมาด้านหลังมันมีตัวอักษรเขียนด้วยลายมือเขียนว่าคริสผู้ทดลองสาร D87 เรายังคงเดินลึกเข้าไปอีกโถงที่เราอยู่มันบีบแคบลงเหมือนลำคอของบางสิ่งจนกระทั่งเราสะดุดกับรอยอะไรบางอย่าง
รอยของเหลวสีแดงที่ลากยาวไปตามพื้นมันไม่ได้สดใหม่แต่มันก็ยังไม่แห้งดีเราเดินตามรอยนั้นไปอย่างช้าๆจนเจอกับร่างของใครบางคนที่ฟุบอยู่ข้างผนังเขาสวมชุดนักวิทยาศาสตร์เสื้อกาวสีขาวขาดวินเลือดกรังเต็มปากตามมือดวงตาเบิกค้างเหมือนกำลังมองสิ่งสุดท้ายที่ไม่ควรถูกเห็นโคลอี้ร้องกรีดทันทีเธอหันขวับมามองผมและพูดเสียงสั่นว่าเธอจะกลับไปแล้วเธอไม่ไหวแล้วดูเหมือนว่าเธอพยายามจะกลับไปรอที่รถจอห์นนี่พยักหน้าตามทันทีบอกว่านี่มันบ้าเกินไปแล้วทุกคนควรจะกลับกันได้แล้วคลายเขาก็เริ่มลังเลมองหน้าทุกคนเหมือนขอความเห็นใจสุดท้าย3 คนนั้นก็ตัดสินใจกลับทิ้งไว้แค่ผมกับบิลที่ไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่เห็นศพ3 คนนั้นค่อยๆถอยไปตามทางเดินเดิมเสียงฝีเท้าของพวกเขาค่อยๆจางหายไปในโถงยาวที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดผมยืนอยู่ตรงนั้นไม่ได้พูดไม่ได้ขยับทั้งที่ในหัวมันมีเสียงตะโกนว่าให้กลับไปแต่ขามันกลับหนักราวกับโดนยึดไว้ด้วยมือที่มองไม่เห็นมีบางอย่างที่ไม่อยากให้ผมถอยมันไม่ใช่เสียงของเหตุผลแต่มันเป็นเสียงแผ่วๆที่ดังขึ้นในใจมันเหมือนมีเสียงกระซิบของอะไรสักอย่างที่บอกข้างในมันมีคำตอบแล้วบิลก็พูดอะไรบางอย่างเบาๆเสียงนั้นเบากว่าลมหายใจแต่มันกลับฟังชัดกว่าเสียงอื่นใดเขาเรียกแม่เขาตะโกนเรียกก่อนจะวิ่งพรวดเข้าไปตามทางแยกด้านขวาผมร้องเรียกเขาแต่เขาไม่หยุดผมวิ่งตามไปแต่ตามไม่ทันและเป็นครั้งแรกที่ผมรู้ตัวว่าตอนนี้ผมอยู่คนเดียวจริงๆในที่แห่งนี้ที่ไม่มีเสียงนกไม่มีลมไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มีแต่แสงไฟกระพริบกับเงาเงียบๆที่ซ่อนตัวอยู่ทุกมุมมืดผมหายใจถี่เหงื่อเย็นไหลตามต้นคอแต่ขาเขายังคงเดินต่อไปโดยไม่รู้ว่ากำลังจะไปหาใครหรือหนีจากอะไรเหมือนอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นมันกำลังลูบหลังผมแล้วก็กระซิบว่าอีกแค่นิดเดียวเดี๋ยวก็รู้แล้วผมก็ได้ยินเสียงหนึ่งตามมาเป็นเสียงที่ไม่ควรจะเป็นไปได้พี่เรนเสียงของน้องชายผมน้องชายที่ตายไปแล้วมันไม่ใช่แค่เสียงแต่มันคือโทนเสียงเฉพาะตัวน้ำเสียงที่ผมจำได้แม่นกว่าสิ่งใดในโลกน้ำเสียงที่เคยเรียกผมหน้าบ้านทุกเย็นตอนหลังเลิกเรียนที่เคยแผ่วลงเมื่อกลัวที่เคยสั่นเมื่อเจ็บที่ควรจะตายไปพร้อมกับเจ้าของเสียงนั้นแต่มันกำลังขึ้นที่นี่พี่เรนผมรู้ทันทีว่าเสียงนั้นมันไม่ควรจะมีอยู่แต่หัวใจมันก็ไม่ฟังคำสั่งอีกต่อไปผมเดินตามเสียงนี้ไปมือแนบกำแพงคำทางแยกกับคนจมน้ำที่คว้าได้เพียงแค่เงาลมหายใจผมสะดุดทุกก้าวจนกระทั่งมาหยุดหน้าห้องหนึ่งประตูมันเปิดอ้าออกและมีป้ายเด็กเล็กๆเขียนอยู่ด้านบน D87 ผมมองลอดเข้าไปในห้องมันมืดจนแทบมองอะไรไม่เห็นนอกจากแสงไฟกระพริบเล็กๆที่ชำรุดมันสว่างไม่พอที่จะมองเห็นได้ว่าข้างในห้องนั้นมันมีอะไรบ้างแต่ก็มืดไม่พอที่จะทำให้ผมกล้าจะถอยกลับผมเอื้อมมือไปเปิดประตูแล้วก้าวข้ามขอบเหล็กเข้าไปข้างในมันมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงขอบหางตาเงาเล็กๆที่พอผมหันไปมองตรงๆมันก็กลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นผมหยิบมือถือออกมาแล้วเปิดไฟฉายแสงหน้าจอมันส่องสว่าง
แสดงให้เห็นสภาพในห้องนี้มันยิ่งแย่กว่าทุกที่ที่เราเดินผ่านมาโต๊ะพังเครื่องมือกระจัดกระจายพื้นมีรอยลากบางอย่างผนังมีคราบคล้ายคราบเลือดเก่าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลผมก้มลงเห็นแฟ้มอีกแฟ้มหนึ่งว่างอยู่ตรงพื้นใกล้ประตูหน้าปกเขียนว่าโปรเจกต์ D87 บันทึกการทดลองแล้วก็คาดทับว่ารับสุดยอดแน่นอนผมหยิบมันขึ้นมาอ่านไม่เหมือนแฟ้มที่แล้วที่เนื้อหาส่วนใหญ่เปื้อนของเหลวสีดำจนแทบอ่านไม่ออกแต่บางส่วนก็ยังพอเห็นได้เป็นคำบางคำวันที่ 14 เมษายน ปี 1987การทดลองเป็นไปได้ด้วยดีมันประสบความสำเร็จในลิงร่างกายมันแข็งแกร่งขึ้นมากและดุร้ายขึ้นแต่มันก็ยังสามารถเชื่อฟังคำสั่งได้วันที่ 15 เมษายน ปี 1987เราได้รับอนุญาตให้เริ่มทดลองในมนุษย์คริส จอห์นสันนักโทษรอประหารจะเป็นตัวทดลองตัวแรกวันที่ 16 ปี 1987ตัวทดลองตัวแรกได้เดินทางมาถึงห้องทดลองแล้วและเราได้ฉีดสารประกอบ D87 ผ่านไขสันหลังเพื่อดูผลกระทบต่อระบบประสาทวันที่ 17 เมษายน ปี 1987ตัวทดลองเอาแต่เพ้อว่าเห็นภาพหลอนของเหยื่อที่เขาเคยทำร้ายภาพหลอนนั้นมันเหมือนจะมาแก้แค้นมันน่าจะเป็นผลข้างเคียงของ D87 บางทีเราควรนำข้อมูลนี้ไปปรับปรุงใน D88 ที่กำลังพัฒนาคู่ขนานอยู่วันที่ 18 เมษายน ปี 1987บ้าจริงตัวทดลองหลุดออกมาจากห้องขังแล้วมันทำร้ายเจ้าหน้าที่เราไม่แน่ใจว่ามันหลุดออกมาได้ยังไงเพราะลูกเหล็กกงมันหนามากแต่มันงอมันถูกบิดด้วยมือเปล่ามันคุ้นน่าตกใจแต่เรากลับรู้สึกว่ามันน่าประทับใจในพละกำลังของเขามากกว่าวันที่ 19 เมษายน ปี 1987สภาพร่างกายของตัวทดลองเริ่มเปลี่ยนแปลงเขาดูเริ่มไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไปแต่เบื้องบนไม่สนใจพวกเขาแค่ต้องการเก็บผลลัพธ์วันที่ 20 เมษายน ปี 1987เจ้าหน้าที่ที่ทำงานใกล้ชิดกับตัวทดลองเริ่มเห็นภาพหลอนเป็นอาการเดียวกับตัวทดลองบางที D87 อาจจะปรับตัวและสามารถแพร่ทางอากาศได้เราจึงสั่งกักตัวเจ้าหน้าที่ทุกคนในกลุ่มนั้นแล้วก็เปลี่ยนชุดทีมใหม่เข้าไว้ทันทีพร้อมกับชุดป้องกันวันที่ 21 เมษายน ปี 1987บ้าเอ้ยตัวทดลองหายไปอีกแล้วคราวนี้มันฆ่าเจ้าหน้าที่ที่เราส่งเข้าไปทั้งหมดรวมถึงเจ้าหน้าที่ชุดเดิมด้วยที่เรากักตัวไว้ถ้าเราจะตามหามันไม่เจอภายในคืนนี้บางทีเราอาจจะต้องปิดศูนย์ทดลองนี้ชั่วคราวรอให้ทหารเข้ามาเคลียร์วันที่ 22 เมษายน ปี 1987มันจบแล้วเราคุมอะไรไม่ได้อีกต่อไปแล้วผมสั่งให้คนอื่นทำงานต่อแต่คืนนี้คงจะหนีออกไปความจริงควรจะตายไปกับทุกคนที่นี่บันทึกจบลงแค่นี้หน้าสุดท้ายมันมีรูปภาพติดอยู่มันเป็นรูปของสิ่งมีชีวิตที่ดูไม่เหมือนมนุษย์อีกต่อไปแล้วผิวหนังมันดูบิดเบี้ยวตาเบิกโพรงฟันที่เรียงผิดตำแหน่งและผมก็ได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างที่ตกลงกับพื้นมันมาจากมุมห้องด้านในมันไม่ได้ดังมาก
แต่มันก็ดังพอที่จะฉุดผมให้หลุดออกจากประโยคสุดท้ายในบันทึกที่ยังค้างอยู่ในหัวผมละสายตัวจากรูปสัตว์ประหลาดหน้าสุดท้ายบนบันทึกผมหันควับไปทันทีไฟจากมือถือส่ายตามไปด้วยมันมีเงาหนึ่งเคลื่อนออกจากมุมมืดช้าๆบิลแต่เขาไม่ได้มองผมเหมือนเขามองเลยผมไปเหมือนเขากำลังพูดกับใครบางคนแม่ผมกลับมาแล้วเขาพูดมาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาเหมือนฝันแต่ดวงตาเขากลับเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นผมกวาดสายตาไปรอบๆอย่างรวดเร็วมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีเงาอื่นไม่มีเสียงตอบรับมันมีแค่บิลที่ยืนอยู่คนเดียวกับผมและเสียงกรีดร้องมันก็ดังขึ้นจนสะเทือนฝาผนังอยู่ดีๆร่างของบิลก็ถูกกระชากขึ้นจากด้านบนพุ่งเข้าไปในช่องแอร์ที่ผมไม่ได้สังเกตว่ามันเปิดอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เสียงโลหะสั่นเสียงเล็บจิกและเสียงของเหลวที่สาดกระเซ็นจากนั้นมันก็เงียบมีเพียงเลือดที่หยดลงมาตามรอยขอบของท่อผมไม่รอให้เห็นว่าจะมีอะไรตามลงมาอีกผมหันหลังแล้วก็วิ่งตุ่นแรงผ่านทางเดินที่เราเคยเดินเข้ามาความกลัวตายกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ผมไม่หยุดไม่หันไม่คิดผมวิ่งจนมาถึงที่เราก่อกองไฟกันไว้และที่นั่นผมเห็นศพของจอห์นนี่นอนอยู่ดวงตาเบิกโพลงเหมือนคนที่เห็นอะไรที่เกินความเข้าใจแขนขาบิดเบี้ยวเหมือนโดนหักที่แรงของอะไรบางอย่างที่มันไม่ใช่มนุษย์กล้องฟิล์มของเขาวางอยู่ข้างๆพร้อมกับเลนส์ที่แหลกเหลวเหมือนมาถูกบีบผมยืนชะงักอยู่แค่ไม่กี่วิก่อนที่อีกเสียงหนึ่งจะดึงผมหันไปอีกทางหนึ่งมันมีเสียงครางแบบแผ่วของผู้หญิงไม่ใช่เสียงกรีดร้องไม่ใช่เสียงของความช่วยเหลือแต่มันสั่นและฟังดูเหมือนเสียงร้องไห้จากข้างในลึกๆโคลอี้ผมเรียกชื่อนั้นเบาๆแล้วเดินตามเสียงนั้นไปเสียงพาผมย้อนกลับไปยังโถงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เรายังไม่ทันสำรวจแสงจากมือถือของผมสาดไปจนถึงร่างหนึ่งที่นั่งกอดเข่าอยู่บนพื้นเป็นโคลอี้ตัวสั่นเท้าเปล่าเสื้อผ้าหลุดลุ่ยเธอกระซิบกับใครบางคนที่ผมก็มองไม่เห็นเหมือนกำลังขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจหนูแค่เหงาตอนแรกหนูปฏิเสธไปแล้วแต่สุดท้ายก็ยอมเพราะอยากรู้ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนผมไม่รู้ว่าเธอพูดอยู่กับใครจนผมได้ยินคำว่าแม่หลุดออกมาจากปากเธอมันเหมือนเป็นภาพหลอนที่เธอเห็นแล้วมันก็เริ่มชัดในหัวผมทันทีบางทีมันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ฝังในใจเธอเรื่องที่เธอเคยบอกว่าอยากลืมมันไปตลอดชีวิตการที่เธอมีความสัมพันธ์กับพ่อเลี้ยงของตัวเองผมพยายามตะโกนเรียกโคลอี้วิ่งแต่เธอไม่ขยับไม่ตอบไม่แม้แต่จะหันมาแล้วเสียงครางต่ำๆก็ดังขึ้นจากในมุมมืดข้างหลังเธอเสียงของอะไรบางอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากลำคอของมนุษย์ผมมองเห็นร่างเงาใหญ่ๆเคลื่อนผ่านสายตาสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่ควรจะมีอยู่บนโลกนี้มันมีรูปร่างแบบเดียวกับในรูปถ่ายD87แต่ของจริงมันแย่ยิ่งกว่าภาพถ่ายในทุกมิติลำตัวสูงทะลุกรอบประตูผิวหนังปริแตกเป็นรอยริ้วเลือดดำข้อต่อดูผิดรูปมือยาวถึงหัวเขาตาเรืองแสงในความมืดมันเหมือนของสัตว์ที่ไม่มีเปลือกตามันไม่ได้แค่เดิน
มันคลานมันเคลื่อนไหวเหมือนกำเลื้อยอยู่บนผิวโลกและในทุกก้าวพื้นมันก็สั่นมันไม่มีน้ำหนักมากกว่าที่ควรจะเป็นมันก็ค่อยเดินตรงเข้าหาโคอี้เหมือนเธอจะได้สติเธอกรีดร้องหันมาทางผมพยายามจะลุกหนีแต่ไม่ทันกรงเล็บของมันฟาดเข้าที่ขาของเธอเสียงกระชูดแตกดังกว่าเสียงกรีดร้องเธอถูกกระชากกลับเข้าไปในมุมมืดแล้วเลือดมันก็พุ่งกระจายออกมายังกับท่อประปาแตกเสียงฉีกเนื้อเสียงข้อกระดูกเสียงสติแตกของมนุษย์ที่รู้ว่าตัวเองไม่มีทางรอดผมไม่ร้อยภาพอยู่ตรงหน้าชัดไปมากกว่านี้ผมหันหลังแล้ววิ่งหนีทันทีหัวใจเต้นเหมือนมันจะระเบิดเสียงฝีเท้าของมันตามมาติดเหมือนมันกำลังหายใจอยู่ข้างหูผมวิ่งจนไปสุดทางแต่ก็ไปไหนไม่รอดมันต้อนผมจนมุมเล่นแล้วมันก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเต็มตาคราวนี้ไม่มีแสงไฟกระพริบช่วยปิดบังความจริงมันเงยหน้ามองผมพร้อมกับเสียงหายใจที่ไม่ใช่ลมหายใจของสิ่งมีชีวิตผมเตรียมจะโดนฉีกเป็นชิ้นๆแต่แล้วใครก็พุ่งออกมาจากมุมมืดเรนหนีไปเขาฟาดท่อนไม้ใส่เต็มแรงเข้าที่ขาของมันเสียงกระแทกดังลั่นแต่มันหันกลับไปทันทีไม่มีแม้แต่รอยถลอกเล่ากับว่าความพยายามของคลายมันไม่มีน้ำหนักแม้แต่น้อยคลายกัดฟันแน่นพยายามฟาดซ้ำอีกครั้งแต่ท่อนไม้ของมันถูกคว้าไว้กลางอากาศด้วยมือเดียวมืออีกข้างของมันพุ่งเข้าที่คว้าที่คอของคลายแล้วบีบจนเท้าของเขายกขึ้นจากพื้นเขาดิ้นสะบัดเตะต่อยไปทั่วร่างของมันแต่ไม่มีส่วนไหนของมันที่ดูเหมือนจะสะเทือนจากนั้นมือของมันก็เลื่อนขึ้นจับหัวของคลายไว้เต็มกำเสียงกระโหลกแตกดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนในที่สุดหัวของคลายก็ระเบิดออกเหมือนแตงโมที่ถูกบดด้วยเครื่องจักรเลือดพุ่งราวกับฝนแดงฉานผมหันหลังเริ่มวิ่งหนีอีกครั้งหนึ่งไม่เลี้ยวหลังไม่คิดจะสู้ขาทั้งสองข้างขยับด้วยสัญชาตญาณมากกว่าเจตจำนงเสียงฝีเท้าของมันจะวิ่งตามมาติดโดยที่ผมรู้ดีว่าผมไม่มีแรงที่จะวิ่งได้นานกว่านี้อีกแล้วและแล้วผมก็เห็นประตูบานหนึ่งอยู่ข้างหน้ามันเป็นประตูบานเดียวที่ยังเปิดอ้าอยู่ท่ามกลางทางเดินที่เหลือซึ่งมันปิดสนิทผมไม่รู้ว่าทำไมแต่ผมก็พุ่งเข้าไปในนั้นทันทีราวกับสัญชาตญาณบอกว่านั่นคือทางรอดเดียวผมหอบหายใจรีบผลักประตูปิดทันทีเสียงกลไกสนิมฝืดขัดกันดังสนั่นในความเงียบผมคว้าเหล็กคานประตูเข้ามาดันไว้ล็อกมันไว้ในที่สุดเท่าที่จะทำได้เสียงฝีเท้าD87ด้านหลังหยุดลงเหมือนมันรู้ว่าผมเข้ามาในที่มันสามารถตามมาเมื่อไหร่ก็ได้ผมหายใจเงยหน้ามองที่ป้ายประตูD88ในห้องนั้นมันไม่ได้ว่างเปล่ามันเต็มไปด้วยเศษเนื้อเละๆแล้วก็รอยเลือดที่เกาะผนังจนเป็นคราบแห้งกลิ่นแรงเหมือนกับความตายเก่าหลายวันที่ถูกขังไว้โดยไม่มีทางออกศพที่อยู่ในห้องนี้มันไม่เหมือนศพที่ผมเห็นในห้องอื่นมันเหมือนเคยเป็นมนุษย์แต่มันกลับโดนบดจนไม่เหลือโครงสร้างเดิมแล้วผมก็เห็นน้องชายของผมเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ทดลองกลางห้องรอยยิ้มของเขาเหมือนตอนที่เขายังเด็กเสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งวันนั้นถ้าพี่อยู่ตรงนั้นแทนหนูวันนั้นทุกอย่างคงไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมเสียงนั้นมันไม่ใช่แค่คำพูดแต่มันเหมือนคมมีดที่กรีดลึกเข้าที่กลางอกมันตัดทะลุความเงียบ
และเปิดประตูความทรงจำที่ผมพยายามล็อกไว้มาโดยตลอดวันนั้นผมกับโจน้องชายของผมไปเที่ยวป่ากันตามลำพังโจลืมของไว้ที่จุดพักกลางทางและกำลังจะเดินย้อนกลับไปเอาโดยผมร้องห้ามไว้บอกให้เขารอตรงนี้แล้วผมจะกลับไปเอามาให้เองผมก็แค่อยากให้เขาเหนื่อยแต่การตัดสินใจนั้นกลายเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยให้อภัยตัวเองตอนผมกลับมามันมีหินก้อนใหญ่จากหน้าผาถล่มลงมาตรงจุดที่โจนั่งรออยู่เขาถูกบดทับผมวิ่งมาทันเห็นแค่เศษฝุ่นตลบและร่างเล็กๆที่ไร้เสียงไม่มีการร้องไม่มีโอกาสขอโทษไม่มีคำลามีเพียงชื่อของผมที่เขาร้องเรียกเป็นคำสุดท้ายจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้ผมไม่เคยหยุดโทษตัวเองเลยแต่ตอนนี้โจยื่นเข็มฉีดยามาให้ผมสีเงินสะท้อนกับแสงไฟกระพริบจนดูเหมือนของเล่นหลอกๆหลอนๆผมไม่กล้าขยับแต่ก็ไม่อาจละสายตาและภาพของเขาก็หายไปเหลือแค่เข็มในมือผมบนเข็มนั้นเขียนว่าสารประกอบ D88 แล้วเสียงคำรามก็ดังขึ้นจากอีกฝ้าของประตูมันไม่เหมือนสัตว์ไม่เหมือนเครื่องจักรแต่มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชังมันดังจนผนังสะเทือนเสียงทุบเริ่มกระหน่ำตามมาแผ่นเหล็กที่ผมล็อกไว้มันเริ่มบุบเข้ามาทีละนิ้วทุกแรงกระแทกเหมือนจะกดทับความคิดของผมให้แบนราบและเสียงโจก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งแผ่วเบาแต่ชัดเจนพี่รู้ใช่ไหมว่าพี่ไม่มีทางรอดออกมาจากที่นี่อยู่แล้วผมหลับตาแน่นพยายามปฏิเสธแต่เสียงเคาะข้างนอกมันก็ยังคลึกคลานเข้ามาเรื่อยๆโจยังคงพูดหรือพี่จะให้หนูฉีดแทนดีล่ะแล้วก็ตายแทนพี่อีกครั้งหนึ่งประโยคนั้นกรีดลึกยิ่งกว่ามีดเล่มไหนผมเงยหน้าขึ้นเหงื่อเย็นชุ่มแผ่นหลังมือสั่นเสียงประตูดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้มันดังอย่างกับเหมือนถูกรถชนผมรู้ว่าเหลือเวลาไม่มากแล้วสุดท้ายผมก็แทงเข็มนั้นลงไปที่ต้นแขนปลายน้ำยาไหลเข้าสู่ร่างกายไม่มีคำพูดไม่มีสติไม่มีสัญญาณมีแต่ความเงียบก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มเปลี่ยนมันเจ็บจนไม่แน่ใจว่านี่มันคือร่างกายของผมอยู่หรือเปล่าเส้นประสาททุกเส้นมันเหมือนถูกควักออกมาวางเรียงกันไว้แล้วก็โยนกลับเข้าไปใหม่แบบผิดปกติผิดตำแหน่งกระดูกแต่ละชิ้นร้าวสะเทือนมันเหมือนกำลังถูกบดแล้วก็ถูกปั้นใหม่จากข้างในลมหายใจมันไม่ใช่แค่ติดขัดแต่มันเหมือนกลายเป็นไฟที่เผากระดูกซี่แล้วซี่เล่าไม่มีจังหวะไม่มีคำเตือนมีแต่การทรมานที่ดูเหมือนไม่มีจุดที่สิ้นสุดและภาพบางอย่างก็กระหน่ำเข้ามารวดเร็วรุนแรงเหมือนคลื่นไฟฟ้าที่กระชากกลางสมองไม่ใช่ความทรงจำแต่ก็ไม่ใช่ภาพฝันบิลยืนอยู่ตรงหน้าผมดวงตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยความเกลียดชังที่เขาไม่เคยแสดงออกในชีวิตจริงมึงพากูมาตายเขาตะโกนเสียงของเขาดังลอยออกมาจากเหมือนลำโพงที่อยู่ในหัวไม่ใช่ปากของเขาคลายเดินเข้ามาในสภาพที่ไม่มีหัวร่างกายบิดเบี้ยวเหมือนคนที่ใครมาคนดัดให้ดูน่ากลัวเสียงพูดลอดมาจากคอเปล่าๆที่ไม่น่าจะพูดได้ถ้ามึงไม่พากูมามึงก็ยังไม่ตายผมเห็นโคลอี้นั่งในเงามืดรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเธอแต่กลับอยู่บนใบหน้าของเธอคนแบบไหนค
วนอยู่คนเดียวตั้งแต่แรกเสียงของเธอดังกังวานแบบไม่มีต้นเสียงเหมือนมันมาจากผนังทั้ง4 ด้านแล้วสุดท้ายโจก็ปรากฏตัวขึ้นเขาไม่ได้เดินมาเขาแค่อยู่ที่นั่นผมจ้องเขาสับสนหวาดกลัวและหวังในเวลาเดียวกันโจผมเรียกออกไปเสียงของตัวเองสั่นเหมือนมันหลุดมาจากปากของคนแปลกหน้าเขาไม่ตอบเขาแค่เดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆจนผมรู้สึกได้ว่าทุกอย่างที่เห็นมันไม่ใช่ของจริงภาพทั้งหมดกลืนหายไปในแสงสีขาวขาวจนบาดตาขาวจนโลกทั้งใบเหมือนจะถูกลบผมยืนอยู่คนเดียวในพื้นที่ที่ไม่เหลืออะไรเลยไม่มีแสงไม่มีเงาไม่มีผนังไม่มีเพดานไม่มีเสียงหัวใจตัวเองให้ได้ยินและแล้วโจก็ปรากฏตัวไม่ใช่ทั้งหมดในคราวเดียวแต่มันทีละชิ้นเหมือนเงาคนที่ค่อยๆถูกร่างขึ้นมาจากหมึกดำในอากาศขาแขนลำตัวแล้วก็ใบหน้าที่ผมคุ้นจนอยากหลีกหนีเขายืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าเรียบเฉยแต่ในตาไม่สะท้อนความรู้สึกใดเลยไม่ใช่แบบที่โจเคยมีมันไม่มีความอบอุ่นไม่มีรอยเศร้าไม่มีแม้แต่เงาของความเป็นคนผมเรียกเขาในเสียงด้วยเสียงแผ่วเบาเหมือนพยายามคว้าบางอย่างที่ไม่อยู่ตรงนั้นจริงๆแต่เขาก็สายหน้าผมไม่ใช่โจเขากล่าวชัดเจนผมคือD88และผมเลือกใช้ร่างของเขาเว้นจังหวะก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งที่นี่คืออาณาเขตส่วนในจิตใจของคุณเรนผมดึงการรับรู้ของคุณเข้ามาที่นี่เพราะว่าไม่อยากให้คุณช็อกกับความเจ็บปวดที่ได้รับจนจิตแตกสลายD88เหลือบตาขึ้นมามองบนเพดานราวกับเห็นทะลุถึงโลกอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็พูดกับผมอย่างใจเย็นตอนนี้ในโลกความจริงD87กำลังพังประตูเข้ามามันอยู่ด้านนอกเสียงที่คุณได้ยินมันเป็นแค่เงาสะท้อนจากความจริงใช่มันกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆและประตูเหล็กนั่นก็คงต้านมันได้อีกไม่นานเขาหยุดพูดสักครู่ก่อนที่จะเอ่ยต่อช้าๆแต่คุณไม่ต้องกังวลเพราะร่างกายของคุณใกล้จะปรับเปลี่ยนเสร็จแล้วการเปลี่ยนแปลงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วลืมตาสิเรนผมลืมตาในโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไฟกระพริบเหนือหัวกลายเป็นเส้นสีแดงเลือดที่หอบเอาความคลั่งไหลวนเข้าตาผนังที่เคยเปรอะเลือดดูเหมือนจะหายใจได้พื้นเต็มไปด้วยคราบน้ำเหลืองกลิ่นคาวเน่าที่ผมเคยชินกลับกลายเป็นกลิ่นหวานหอมลึกจนอยากจะอาเจียนทุกอย่างรอบตัวผมมันบิดเบี้ยวโต๊ะเหล็กกลายเป็นแขนขาผุพังที่กำลังพยายามจะคลานหนีขวดแก้วที่ตกแตกบนพื้นกลับกรีดร้องเหมือนเด็กทารกที่ถูกเหยียบซ้ำและศพที่เคยอยู่ตรงมุมห้องมันกลับลุกขึ้นช้าๆพร้อมหัวที่หมุนในรอบตัวผมกรีดร้องแต่เสียงมันเหมือนเสียงคำรามมือของผมไม่ใช่มืออีกต่อไปมันเหมือนกรงเล็บที่กำลังเปลี่ยนเป็นบางอย่างที่ทั้งแข็งและร้อนผมหอบหายใจแต่ลมหายใจมันขาดห่วงเหมือนลำคอกำลังเปลี่ยนรูปเพื่อรับเสียงใหม่ที่ไม่ใช่เสียงของมนุษย์แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น
ชัดเจนเกินไปทั้งที่มันไม่ควรจะอยู่ในห้องนี้มันคือเสียงของโจแต่ไม่ใช่ของโจพี่เรนทำลายมันซะทำลายมันทุกอย่างที่เห็นทุกอย่างเลยเขายืนอยู่ตรงกลางห้องรอยยิ้มเยือกเย็นบนหน้าไม่ต่างจากก่อนหน้านี้แต่แววตามันเปลี่ยนไปไม่มีความเศร้าไม่มีความกลัวมันมีแต่คำสั่งมันคือของปลอมทั้งนั้นมีแค่เราเท่านั้นที่แท้จริงเขายื่นมือออกมาและแสงรอบตัวผมก็พันเปลี่ยนเป็นสีแดงสนิมเหมือนเลือดเก่าข้างหัวผมเสียงตะโกนซ้อนกันหลายสิบเสียงเพื่อนเสียงน้องเสียงแม่แต่เสียงที่ชัดที่สุดก็คือเสียงโจในร่างของD88ฆ่ามันซะเรนมันสมควรตายผมคำรามเล็กกระชากขวดแก้วบนโต๊ะปาใส่ผนังเสียงแตกดังไม่พอจะดับเสียงในหัวผมได้ผมเตะโต๊ะเวียงถาดเหล็กใส่ทุกอย่างที่เคลื่อนไหวและแม้แต่สิ่งที่ไม่ขยับผมไม่รู้ว่าผมทำไปทำไมแต่มือมันเหมือนจะขยับเองแล้วเสียงกรีดร้องคำรามมันก็ดังขึ้นคราวนี้มันดังมาจากนอกห้องประตูที่ผมล็อกไว้มันบุบเข้ามาทีละนิ้วมันมาแล้วD88ในร่างของโจพูดเสียงเรียบพิสูจน์ตัวเองซะว่าพี่สมควรจะอยู่ในโลกนี้D87พังประตูเข้ามาร่างของมันใหญ่กว่าเดิมเหมือนมันดูดกลืนเศษมนุษย์ทุกคนที่เจอเข้าไปจนแขนขาพองบวมกล้ามเนื้อไม่เรียบแต่เต้นตุบๆเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างในผมคำรามกลับทันทีไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะโมโหที่มันพังเข้ามาในโลกของผมโมโหที่มันทำให้ผมต้องเปลี่ยนโมโหที่มันไม่ใช่เหยื่อแต่มันเหมือนตัวแทนของความผิดของผมที่ผมไม่เคยได้ชดใช้เราพุ่งปะทะกันตรงกลางห้องเสียงระเบิดของกระดูกกับโลหะดังกึกก้องกรงเล็บทั้งสองฟาดใส่กันจนเกิดประกายไฟเหมือนสนามรบระหว่างปีศาจสองตนแรงประทะแรงกระแทกทำให้ผนังด้านข้างถล่มลงมาบางส่วนเศษเหล็กปลิวว่อนกลางอากาศผมพุ่งใส่มันด้วยความเร็วที่เกินกว่ามนุษย์จะทำได้กระแทกกลางอกมันจนร่างมหึมาลอยกระเด็นไปชนผนังอีกด้านเสียงเหมือนรถชนกันในพื้นที่แคบแต่D87มันไม่ล้มลงง่ายๆมันคำรามกลับและพุ่งใส่ผมด้วยความแรงเท่ากระสุนปืนกลกรงเล็บของมันฉีกผ่านไหล่ผมดึงเนื้อออกไปเป็นแผ่นผมคำรามเสียงต่ำด้วยความเจ็บปวดเหมือนสัตว์คลั่งเลือดของผมพุ่งออกมาเป็นสายแต่ทันใดนั้นเองผมรู้สึกถึงบางอย่างในร่างกายที่เริ่มเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งผิวรอบแผลเริ่มปิดสนิทลงทันทีเหมือนถูกเย็บด้วยพลังงานร้อนเส้นเลือดเต้นแรงขึ้นและแผลที่ควรจะเปิดอ้ามันกลับหายไปภายในวินาทีนั้นเมตตาบริสุทธิ์เร่งสูงสุดเสียงในหัวผมกระซิบรักษาแผลเสร็จสิ้นผมไม่รอให้มันฟื้นตัวจากความตกใจผมกระแทกศีรษะมันด้วยแรงทั้งหมดที่มีทั้งหมดจนผนังด้านหลังมันร้าวลึกเป็นรอยใยแมงมุม
ค่อนสั่นสะเทือนด้วยพลังของสัตว์ประหลาด2 ตนที่ไม่มีใครควรจะได้ผมพุ่งเข้าไปก่อนกรงเล็บผมเสียบทะลุสีข้างของมันแบบไม่ทันตั้งตัวเลือดสีดำข้นพุ่งออกมาเป็นสายเหมือนน้ำมันที่ออกมาจากถังที่กำลังจะระเบิดมันคำรามดังจนพื้นสะเทือนแต่เลือดของมันกระเด็นเข้าตาผมและทันใดนั้นผมก็เห็นภาพซ้อนของมันร่างของมันร่างที่ใหญ่โตผิดธรรมชาติกล้ามเนื้อพองบวมเหมือนถูกหลอมรวมกับสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิตเส้นเลือดสีดำสนิทเต้นตุบๆอยู่ใต้ผิวหนังแตกระแหงดวงตาสีแดงเรืองแสงที่ไม่สะท้อนความรู้สึกใดๆนอกจากความเจ็บปวดร้าวที่ลึกจนไม่มีคำอธิบายและผมก็จำได้ผมเคยเห็นชายคนนี้มาก่อนรูปถ่ายขาวดำที่หลุดออกมาจากแฟ้มของโครงการD87เขาคือชายในชุดผู้ป่วยที่ชื่อคริสผู้ที่ถูกฉีดสารD87เป็นคนแรกและกลายเป็นสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้ชายผู้เคยเป็นพ่อเคยเป็นคนธรรมดาก่อนที่ทุกอย่างจะพังเพราะการทดลองในภาพนั้นคริสยืนอยู่กลางห้องทดลองอีกห้องหนึ่งเขาถูกบังคับให้ถือมีดต่อหน้าเขามีชายอีกคนหนึ่งที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้ด้านหลังมีชายชุดทหารจ่อปืนใส่หัวเด็กชายตัวเล็กๆที่กำลังร้องไห้แทงมันแล้วลูกของแกจะรอดคริสร้องไห้ก่อนที่จะฟันมีดลงไปเต็มแรงเสียงเลือดสาดผสมกับเสียงร้องไห้ของเด็กที่ไม่รู้ว่าตัวเองรอดมาด้วยราคาอะไรแล้วภาพนั้นก็ซ้อนทับกับความเป็นจริงเหมือนจิตของผมไหลผ่านเส้นเลือดของมันไปชั่วขณะD87คริสในร่างสัตว์กระซวกกรงเล็บเข้าที่ท้องผมอย่างเต็มแรงผมซิดลงแต่ยังคงค้างอยู่ในภาพของความทรงจำนั้นมันไม่ใช่แค่ภาพหลอนแต่มันคือการเข้าไปจริงๆเหมือนผมเป็นส่วนหนึ่งของจิตของเขาและผมก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเสียงของD88สิ่งที่นายเห็นคือเศษเสี้ยวสุดท้ายของคริสมันคือความทรงจำที่ติดอยู่ในเลือดที่นายสัมผัสแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าD87ได้ทำลายตัวตนของคริสไปหมดแล้วหรือไว้เพียงแค่สัญชาตญาณของสัตว์ที่ไม่รู้แม้แต่ชื่อของตัวเองผมลุกขึ้นยังฝืนร่างD87ยังคงคำรามอยู่และพุ่งมาหาผมอีกครั้งหนึ่งเราปะทะกันอีกระลอกคราวนี้มันเร็วกว่าแรงกว่าและไม่มีความลังเลใดๆกรงเล็บของมันข่วนใส่ซี่โครงผมจนเกิดเสียงแตกหักผมตอบโต้กลับแต่เหมือนผมกำลังต่อสู้กับกำแพงที่กำลังเคลื่อนไหวเสียงของ88ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้ใหญ่เกินไปเคลื่อนไหวไม่คล่องเรนนายอยากให้ฉันแก้ไขมันไหมผมหายใจเลือดไหลออกจากแผลที่เอวความเจ็บปวดกระทบถึงกระดูกผมไม่แน่ใจว่าD88หมายถึงอะไรแต่ผมก็คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเอาสิทำมันเลยและแล้วความเจ็บปวดแบบเดิมก็ถาโถมกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มันลึกกว่ารุนแรงกว่าและไม่มีที่มาที่ไปเหมือนร่างของผมกำลังถูกบดใหม่อีกครั้งจากด้านในซึ่งกรีดร้องของผมดังสะท้อนกล้องไปในห้องโลหะที่พังยับกล้ามเนื้อหดเกร็งเส้นเอ็นสันดาริกและทุกอย่างก็พลันหยุดนิ่งD87พุ่งมาอีกครั้งหนึ่งกรงเล็บของมันปัดอากาศอย่างแรงแต่คราวนี้ผมเห็นมันช้าไปหมดทุกการเคลื่อนไหวมันเหมือนภาพสโลว์โมชั่นในฝันผมเอียงตัวลงอย่างง่ายดายก้าวเท้าเพียงนิดเดียวก็พ้นระยะโจมตีของมันตอนนี้ผมรู้สึกได้ถึงร่างใหม่ที่มันดูคล้ายมนุษย์ตัวเล็กบอบบางผิวเนียนใสยังกับว่าไม่มีมวลกล้ามเนื้อแต่กลับเคลื่อนไหวได้ดังเงาD87คำรามและโจมตีอีกครั้งหนึ่ง
ผมหลบได้ทุกครั้งเรากับรู้เรื่องหน้าว่ามันจะฟาดมาตรงไหนแต่ปัญหาเล็กๆก็คือทุกการโจมตีของผมกลับแทบไม่มีผลเลยหมัดของผมกระแทกใส่ลำตัวของมันดังตึบแต่ก็เหมือนแค่ตีถุงทรายยักษ์ที่ไม่มีวันล้มมันไม่สะเทือนเลยด้วยซ้ำมันเร็วแต่มันร้ายแรงผมบ่นพึมพำแต่แล้วเสียงของD88ก็ดังเข้ามาในหัวอีกครั้งหนึ่งเรนใช้มือสิมือพิเศษของนายนะผมชะงักแล้วรู้สึกได้ทันทีว่ารอบตัวของผมมันมีอะไรบางอย่างเปล่งประกายมันมีมือใสๆเหมือนระยางแสงนับสิบยื่นออกมาจากกลางหลังจากแขนจากอากาศรอบตัวพวกมันขยับเองได้ไม่ต้องสั่งและทันทีที่หนึ่งในนั้นทะลุพุ่งเข้าใส่D87มันก็ไม่ได้ฟาดหรือแทงเหมือนมือทั่วไปแต่มันทะลุเข้าไปในร่างของD87ไปเลยกล้ามเนื้อที่ควรจะแข็งเหมือนหินกลับไม่มีทางต้านมือโปร่งใสนั้นได้มือหนึ่งทะลุหน้าอกเข้าไปด้านในอีกมือหนึ่งไหลเคลื่อนไปตามซี่โครงและอีกมือที่3ที่4ทะลุทะลวงลึกเข้าไปเหมือนรู้เส้นทางเดินภายในร่างกายของสัตว์ประหลาดนั้นและผมก็เห็นมันหัวใจของD87มันเต้นแรงสั่นไหวเหมือนพยายามจะหนีจากชะตากรรมผมจ้องมันและออกคำสั่งมือใสๆรวบหัวใจนั้นไว้แน่นก่อนที่จะบีบเสียงปริแตกดังลั่นตามมาด้วยเสียงคำรามสุดท้ายของD87ที่สะท้อนดังจนเพดานสั่นร่างใหญ่ยักษ์ของมันกระตุกทีๆก่อนที่จะลงอย่างช้าๆผมหอบหายใจอยู่กลางห้องที่พังยับเงาของD87ยังคงนอนนิ่งอยู่ไม่ไกลเสียงในหัวผมมันเงียบลงในที่สุดแต่สิ่งที่ดังกลับกลายเป็นเสียงลมหายใจของตัวเองที่มันไม่ใช่เสียงหายใจของมนุษย์อีกต่อไปผมหันไปมองบานกระจกที่แตกที่ยังติดอยู่กับผนังอีกห้องด้านหนึ่งไม่รู้ทำไมว่ามันยังอยู่ดีท่ามกลางซากทั้งหมดแต่เมื่อผมมองเข้าไปสิ่งที่มันสะท้อนกลับมามันไม่ใช่ผมมันคือสัตว์ประหลาดร่างเล็กผิวใสสะท้อนแสงคล้ายของเหลวตึงหน้าตาไม่สมบูรณ์และดวงตาที่มันไม่มีแววตาของมนุษย์หลงเหลืออยู่เลยผมก้าวถอยหลังไป1 ก้าวอ้าปากจะพูดแต่ไม่รู้จะพูดกับใครหรือแม้แต่จะพูดออกมาเพื่อตัวเองก็ยังไม่แน่ใจนี่ผมกลายเป็นอะไรไปแล้วสายตาผมเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างที่มุมเพดานกล้องวงจรปิดไฟสีแดงเล็กๆกระพริบอยู่เบาๆเหมือนตาเล็กของใครบางคนที่กำลังจ้องมองผมขมวดคิ้วก่อนที่จะค่อยๆหมุนตัวเองไปรอบห้องแล้วผมก็เริ่มเห็นมันทีละจุดกล้องอีกตัวมันซ่อนอยู่หลังท่อสนิมเคราะห์อีกตัวฝังอยู่ในไฟเพดานในจุดที่ผมไม่เคยคิดจะมองบางตัวถอดฝาครอบกลมๆออกแล้วก็แปะไว้เหมือนเซ็นเซอร์ธรรมดามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวห้องทั้งห้องดูเหมือนมันจะเต็มไปด้วยกล้องเหมือนใครบางคนกำลังเตรียมจะดูอยู่ทุกวินาทีทุกมุมทุกลมหายใจกล้องมันทำงานอยู่มันเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่ทุกการฆ่าทุกความกลัวทุกคำพูดของผมชะงักยืนนิ่งหัวใจเต้นช้าลงไม่ใช่เพราะมันสงบแต่เพราะไม่แน่ใจว่าใครกำลังดูอยู่แล้วในขณะที่ผมยังคงสับสนเสียงหนึ่งก็ดังแทรกเข้ามาจากด้านนอกมันคือเสียงของใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ที่มันไม่ได้มาแค่ลำเดียวแต่มันมาเต็มไปหมดเสียงของมันก้องสะท้อนไปในซากของอาคารใกล้เข้ามาเรื่อยๆเหมือนพวกมันกำลังตามหาใครบางคนและพื้นก็เริ่มสั่น
แรงสะเทือนเบาๆในตอนแรกมันกลายเป็นแรงกระแทกทีที่ไล่เรียงตามกันมาบนพื้นคอนกรีตผมย่อตัวลงแนบมือลงกับพื้นแล้วก็รู้ทันทีว่ามันมีคนกำลังวิ่งมาไม่ใช่1ไม่ใช่10ไม่ใช่50หรืออาจจะเป็น100 คนเสียงฝีเท้านับร้อยกระแทกลงพื้นเรากับพายุมนุษย์ที่กำลังวิ่งไล่ล่าบางสิ่งผมหันไปมองที่ประตูแสงจากรอยร้าวด้านข้างมันเริ่มสว่างขึ้นอย่างผิดปกติและประตูเหล็กบานใหญ่ก็ถูกเปิดออกในจังหวะเดียวกันกับที่ฝีเท้าทุกฝีเท้าหยุดลงแสงสปอตไลท์แรงจัดสาดเข้ามาเต็มห้องมันทำให้ทุกอย่างพร่าขาวไปจนหมดจนผมต้องยกมือบังขึ้นตาเสียงของกลไกของปืนดังขึ้นพร้อมกันรอบทิศทางผมมองไม่เห็นพวกเขาแต่ก็รู้สึกได้ปากกระบอกปืนนับร้อยมันกำลังเล็งมาที่ผมแล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นดังก้องในความเงียบที่ตึงเครียดอย่าขยับผมนิ่งเงียบหายใจช้าๆพยายามรวบรวมสติทั้งที่ปืนเล็งมาเต็มตัวและแรงสั่นสะเทือนที่พื้นที่มันยังไม่หยุดในใจผมขึ้นเบาๆไม่ใช่กับคนอื่นแต่กับเสียงในหัวD88ถ้าได้ยินฉันควรทำยังไงเราสู้ไหวไหมไม่มีเสียงตอบกลับมาในทันทีแต่เสียงที่ผมได้ยินก็คือเสียงปรบมือมันเบาๆช้าๆแต่ดังกังวานเกินกว่าที่ความว่างเปล่าจะเกินกินมันลงไปได้จากนั้นเสียงรองเท้าส้นสูงก็ดังขึ้นชัดเจนทุกก้าวที่มันกระทบกับพื้นโลหะและเสียงของผู้หญิงก็ดังขึ้นเยาว์วัยแต่ทรงพลังและเยือกเย็นแต่กดดันมันน่าประทับใจจริงๆผมค่อยๆปรับสายตาท่ามกลางแสงสปอตไลท์ที่สาดเข้าเต็มหน้าและผมก็เห็นเงาร่างหนึ่งหญิงสาวที่อายุไม่น่าจะเกิน23 ปียืนอยู่กลางแสงเธอสวมสูทสีดำสนิทแบบธรรมะทแมงใส่แว่นสีดำผมสั้นแสกข้างหนึ่งสีดำสนิทอีกข้างสีขาวเหมือนแช่ในน้ำแข็งแล้วเธอก็เดินเข้ามาเรื่อยๆแบบไม่กลัวไม่รีบเราไม่คิดว่าD88จะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้เสียงของเธอดูเหมือนไม่ได้พูดกับผมคนเดียวผมยังคงนิ่งสับสนและหมดแรงแล้วรู้สึกได้ว่าร่างกายกำลังเปลี่ยนไปอีกครั้งหนึ่งแสงบนผิวโปร่งใสมันเริ่มหม่นลงเส้นกล้ามเนื้อข้างในกลับคืนรูปและไม่นานนักร่างของผมก็กลับไปสู่ความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งหรืออย่างน้อยมันก็อยู่ในรูปลักษณ์ที่ใกล้เคียงผมหายใจและพยายามเรียกในใจถึงD88อีกครั้งหนึ่งD88นายยังอยู่ไหมตอบหน่อยเงียบหญิงสาวคนนั้นยังคงยิ้มอยู่มุมปากอย่างคนที่รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องพยายามหรอกเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกแค่ใช้พลังมากเกินขีดจำกัดไปหน่อยมันคงต้องใช้เวลาสักหน่อยกว่าที่มันจะฟื้นตัวได้โดยเฉพาะตอนที่ร่างกายของนายยังควบคุมพลังนี้ไม่ได้100%ผมจ้องหน้าเธอยังไม่วางใจแต่เธอพูดต่อทันทีเรากับอ่านสายตาของผมออกทั้งหมดไม่ต้องกลัวฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อฆ่านายฉันแค่อยากมาเจรจาธุรกิจเธอก้าวเข้ามาใกล้อีกนิดนึงยกมือขึ้นมาแตะหน้าอกตัวเองเล็กน้อยและแนะนำตัวเองด้วยเสียงเรียบฉันชื่อดร.มิลล่าโควาเรนสกาหัวหน้าทีมวิจัยภาคสนามของ Distance 17ชื่อของเธอฟังดูเหมือนจะมาจากยุโรปตะวันออก
และท่าทางของเธอก็ไม่ต่างจากชื่อเธอเยือกเย็นเฉียบคมและเต็มไปด้วยสิ่งที่อ่านไม่ออกฉันเป็นคนสั่งปิดประตูศูนย์วิจัยแห่งนี้ด้วยตัวเองหลังจากเจ้าวิกเตอร์บ้าๆนั้นทำเรื่องผิดพลาดแล้วก็หนีทิ้งซากไว้ให้คนอื่นเก็บเธอใส่หน้าเบาๆเหมือนพูดถึงเรื่องน่ารำคาญใจของสัตว์เลี้ยงที่ดื้อไม่เข้าเรื่องฉันยุ่งเกินกว่าจะไม่ได้จัดการพวกสัตว์ประหลาดทดลองที่หลุดออกมาทั้งหมดด้วยตัวเองแต่เมื่อวานอยู่ดีๆฉันก็ได้รับรายงานว่ามันมีเด็กกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาในเขตห่วงห้ามเธอดูถอนหายใจอย่างจงใจแน่นอนฉันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเด็กกลุ่มนั้นหรอกแต่ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เห็นของดีเขาจนได้เสียงของเธอดูเหมือนไม่ได้พูดกับผมแต่พูดกับใครบางคนที่กำลังดูจากที่อื่นเธอหันกลับมามองหน้าผมตรงๆอีกครั้งหนึ่งแว่นดำสะท้อนแสงไฟในห้องราวกับผิวกระจกนายรู้ไหมว่าลูกนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าที่คนธรรมดาอย่างนายจะจินตนาการได้พวกเขาเห็นแค่ข่าวลือเรื่องเล่าหรือไม่ก็ฟุตเทจเบลอๆจากกล้องมือถือแต่นั่นมันแค่เปลือกนอกเธอขยับแว่นเล็กน้อยเผยรอยยิ้มที่ไม่รู้ว่ามันมาจากความภูมิใจหรือความเหยียดทีมของฉันมีหน้าที่จัดการสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในโลกปีศาจแวมไพร์สัตว์ประหลาดจากการทดลองและบางอย่างที่มันไม่มีชื่อเรียกเลยด้วยซ้ำเรนถ้านายมาร่วมมือกับเราดิสทัน17จะไม่ใช่แค่สถานที่แต่มันจะเป็นโอกาสผมขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วเธอก็หยิบอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อในกล่องเล็กๆสีเงินด้านที่บรรจุหลอดแก้วที่มีของเหลวสีฟ้าเรืองแสงอ่อนๆนี่มันคือยามันเป็นยาอะไรบางอย่างที่จะช่วยให้น้องของนายโจมีชีวิตอยู่ในจิตของนายต่อไปหัวใจผมสะดุดมันไม่ใช่แค่ภาพจำไม่ใช่แค่เสียงไม่ใช่แค่ความหลอนจากความรู้สึกผิดแต่มันคือการมีตัวตนจริงๆตัวตนจริงๆที่ซ่อนอยู่ในอีกมิติในหัวของนายเธอกล่าวชัดเจนทุกถ้อยคำเหมือนตะปูที่ปักอยู่กลางอกผมเริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่มิลาเสนอมันหมายถึงอะไรแต่ไม่ต้องรอนานมิลาก็ทำให้ผมต้องเลือกคำตอบง่ายขึ้นเงาสีดำขนาดใหญ่ค่อยๆโผล่เข้าด้านหลังของมิลามันไม่มีรูปร่างชัดเจนมันเหมือนหมึกดำที่กำลังไหลย้อนขึ้นไปบนฟ้าดวงตาสีแดงคู่หนึ่งลืมตาขึ้นมากลางเงานั้นพร้อมกับเสียงลมหายใจที่ก้องเหมือนมันมาจากใต้มหาสมุทรแสงสีแดงจากใต้แว่นตาของเธอส่องทะลุเลนส์ออกมาและเสียงของเธอก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยราบเรียบแต่เย็นจนน่าขนลุกถ้านายปฏิเสธฉันก็คงต้องจัดการนายในฐานะสิ่งลี้ลับที่หลุดรอดออกมาตกลงครับผมจะร่วมมือด้วยแสงทั้งหมดในหัวผมดับวูบและกลับสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่งโลกเงียบสงบแต่ในใจของผมไม่ใช่ผมคนเดิมอีกต่อไปแล้วและบางทีนี่อาจไม่ใช่การรอดชีวิตแต่มันคือการเลือกข้างในสงครามของสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่บนโลก